네. 요 단맛나 초콜릿.ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร